สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กชิฟฟ่อนกาแฟค่ะสูตรคัพเค้กง่ายๆเนื้อนุ่มหอมอร่อยวิธีทำคัพเค้กกาแฟเนื้อนุ่มฟูหน้าไม่ยุบก้นไม่หดเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกก็มาเตรียมนมกาแฟก่อนค่ะใส่ผงกาแฟลงไปในนมร้อนคนให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะเมื่อนมกาแฟเย็นแล้วเราก็มาผสมกันเลยค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยนมกาแฟและน้ำมันพืชค่ะจะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะแต่ไม่แนะนำให้เป็นน้ำมันปาล์มนะคะเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจะใส่กลิ่นกาแฟหรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะจากนั้นมาเตรียมแป้งค่ะก็จะมีแป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมของไข่แดงแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งจากนั้นพักส่วนนี้ไว้ก่อนต่อไปตีไข่ขาวค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาทาลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะจากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปแจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 15-20 วินับในใจเอาก็ได้ค่ะจากนั้นก็ตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วิเพื่อตัดอากาศค่ะนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะโดยตักแบ่งมาผสม3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้คนตะร่อมด้วยความเบามือถ้าเราคนผสมแรงไปก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูค่ะจะทำด้วยตะกร้อมือหรือไม้พายก็แล้วแต่ความถนัดเลยค่ะหรือจะใช้ทั้ง2อย่างก็ไม่ว่ากันค่ะเสร็จแล้วก็มาเตรียมถ้วยค่ะจะใช้เป็นถ้วยขันข้าวขนาด8เซนวางด้วยกระดาษจีบเบอร์3220ตักส่วนผสมใส่ทีละถ้วยแต่ละถ้วยหนักประมาณ40กรัมไม่รวมน้ำหนักถ้วยนะคะเสร็จแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจักวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 20-22 นาทีเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวจากนั้นค่ะจะนำเค้กออกมาคว่ำไว้เพื่อพักเขาไว้ให้เย็นระหว่างที่รอให้เค้กเย็นเราก็มาตีบัตเตอร์ครีมกาแฟค่ะก่อนอื่นก็ผสมผงกาแฟกับน้ำร้อนแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเราก็มาตีเนยค่ะเนยที่ใช้เป็นเนยสดรสเค็มเป็นเนยนิ่มที่มีอุณหภูมิห้องตีเนยให้กระจายตัวและขึ้นฟูโดยใช้ความเร็วระดับปานกลางถึงความเร็วสูงตีไปประมาณ1นาทีจากหยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะจากนั้นก็ตีต่อจนกระทั่งเนยขึ้นฟูเป็น2เท่าเมื่อเนยขึ้นฟูดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะต่อไปก็ใส่นมข้นหวานลงไปค่ะตามด้วยน้ำกาแฟที่เราผสมไว้ค่ะแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีจนส่วนผสมเข้ากันดีจะใส่กลิ่นกาแฟหรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะเมื่อตีจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องค่ะแล้วก็นำครีมที่ได้ไปใส่ถุงบีบเพื่อนำไปตกแต่งคัพเค้กของเรากันเลยค่ะคัพเค้กที่เย็นแล้วจะมีความนุ่มฟูหน้าไม่ยุบก้นไม่หดแล้วก็หอมกลิ่นกาแฟค่ะรสชาติหวานกำลังดีแต่ถ้าใครอยากให้หวานน้อยกว่านี้อีกก็ลดน้ำตาลได้ 10-15 กรัมค่ะต่อไปเรามาแต่งคัพเค้กกันเลยค่ะจะใช้เป็นหัวบีบ 1M นำไปใส่ถุงบีบแล้วก็นำมาบีบบนคัพเค้กแต่ละถ้วยเลยค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะคัพเค้กชิฟฟ่อนกาแฟสูตรเค้กง่ายๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ